ไร้ทิฐิโชว์แรกของลิซ่าบนเวทีออสการ์กวาดเสียงปรบมือกึกก้องสมกับที่เจ้าตัวทุ่มเทตั้งใจมากๆกับการแสดงโชว์ของซูเปอร์สตาร์สาวชาวไทยลิซ่าลลิสามโนบาลบนเวทีออสการ์พร้อมระเบิดพลังเสียงเพลง Life and Let Die พร้อมประกอบภาพยนตร์เรื่อง Life and Let Die ในปี 1973 ตามด้วยศิลปินสาวโดจาแคทที่มาในบทเพลง Diamond Are Forever จากภาพยนตร์เรื่อง Diamond ก่อนจะปิดท้ายด้วยเรย์ที่ร้องเพลง Skyfall ประกอบภาพยนตร์เรื่อง Skyfall ในปี 2012 ภายหลังการแสดงของทั้ง3สาวจบลงก็ได้รับเสียงปรบมือจากผู้ชมในงานกันอย่างล้นหลามค่ะ